สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้กลับมาพบกับแนนอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะที่แนนจะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะเป็นเมนูที่หลายๆคนต้องรู้จักนั่นก็คือเมนูสังขยานั่นเองแต่วันนี้ค่ะแนนจะพาทำเมนูสังขยามะม่วงนั่นเองนะคะเป็นเมนูแปลกๆใหม่ๆแต่รสชาติอร่อยอย่างเช่นเคยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูขนมปังสังขยามะม่วงนะคะก็จะมีมะม่วงสุกค่ะขนมปังกะโหลกหัวกะทินมสดแป้งข้าวโพดน้ำตาลทรายไข่ไก่เนยนมข้นหวานแป้งสาลีและสีผสมอาหารสีเหลืองส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเราเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูขนมปังสังขยามะม่วงกันเลยนะคะเริ่มจากผสมแป้งก่อนเลยค่ะเป็นแป้งสาลีนะคะแป้งข้าวโพดตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะก็คนให้เข้ากันพอตีจนแป้งมันแตกตัวเข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่ไข่ลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอเข้ากันดีแล้วนะคะก็ใส่นมสดลงไปค่ะตามด้วยหัวกะทินะคะใส่นมกะทิเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะเพิ่มความหวานมันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะค่ะเสร็จแล้วมาถึงพระเอกของเราก็คือเนื้อมะม่วงนั่นเองค่ะใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเราจะเอาขึ้นตั้งเป็นดับเบิลบอยเลอร์อย่างนี้นะคะเพื่อให้ตัวสังขยาของเราไม่ไหม้ติดก้นนะคะให้ตัวไอ้น้ำเนี่ยมันช่วยให้ตัวสังขยาของเราค่อยๆร้อนคนไปเรื่อยๆจนสังขยามันเหนียวข้นค่ะตอนนี้นะคะสังขยาของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พอคนๆแล้วก็จะมีรอยตะกร้อแบบนี้ค่ะพอได้ประมาณนี้เราก็จะปิดไฟค่ะเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะใส่สีลงไปด้วยหรืออีกนิดนึงแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาหั่นขนมปังสำหรับจิ้มสังขยาของเรากันเลยนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะหั่นครึ่งก่อนอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนึ่งกันเลยค่ะเราจะนึ่งไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าขนมปังจะนิ่มนะคะประมาณ 5-10 นาทีค่ะ
ำไป5นาทีหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะม่วงสังขยานะคะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยนะคะเหมาะกับทานกันในครอบครัวนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถไปดูสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นำไปก่อนสวัสดีค่ะ